ความชราใครบ้างที่ไม่กลัวแก่เหนื่อยง่ายภูมิแพ้หายใจติดขัดปัญหาเรื่องน้ำหนักผิวแห้งรอยเหี่ยวย่นปวดกระดูกและข้อต่อปวดหัวผมร่วงอาการเหล่านี้ล้วนเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความชราทั้งสิ้นอาการชรานั้นเกิดขึ้นจากความเสียหายของเซลล์ที่ถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระนี้จะเกิดขึ้นในระหว่างที่เซลล์เราทำกิจกรรมตามปกติเมื่อมันเกิดขึ้นคุณก็จะประสบกับอาการต่างๆของความชรานั่นก็คือรอยเหี่ยวย่นผมบางผมร่วงและผมงอกโรคอ้วนสมรรถภาพทางเพศเสื่อมความสามารถในการมองเห็นลดลงความจำเสื่อมและความจำสั้นลงกระดูกพรุนโรคเบาหวานโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่รู้ตัวฮอร์โมน HGH จะเริ่มผลิตออกมาในระหว่าง90นาทีแรกของการนอนหลับและในช่วงเวลานี้เองร่างกายจะผลิตฮอร์โมน HGH ออกมาถึง 70% และจะไม่คงอยู่ในร่างกายนานนักมันจะไหลผ่านไปตามกระแสเลือดและส่งเสริมให้ตับปล่อยฮอร์โมน IGF-1 ออกมาในระดับที่สม่ำเสมอIGF-1 หรือที่เราเรียกว่า Insulin-like Growth Factor 1 นำมาซึ่งประโยชน์มากมายที่จะมาทำงานร่วมกับฮอร์โมน HGH ดังนั้นมันไม่เพียงป้องกันอาการชราทางชีวภาพเท่านั้นแต่มันยังช่วยขัดขวางอาการต่างๆที่เชื่อมโยงไปสู่ความชราด้วยฮอร์โมนนั้นถูกผลิตอย่างมากมายเมื่อตอนเราเยาว์วัยฮอร์โมน HGH จะถูกผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเราอายุ21ปีฮอร์โมน HGH จะลดลงเป็นลำดับในช่วงอายุ 21-30 ปี เมื่ออายุ 40 ปี ทุกๆคนก็จะเริ่มเป็นโรคขาดฮอร์โมน HGH และอาการความชราทางร่างกายก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้นพอเราอายุ 60 ปีฮอร์โมน HGH ผลิตได้เพียง 25% ของตอนเมื่อเรามีอายุ 20 ปี ช่วงอายุ 70-80 ปีพูดได้ว่าร่างกายแทบจะไม่มีการผลิตฮอร์โมน HGH เลยทุกครั้งที่มีการทดลองใหม่เกิดขึ้นและผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อต้านความชราในสหรัฐอเมริกาหลายท่านได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าฮอร์โมน HGH นั้นเป็นฮอร์โมนที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมจากการวิจัยของคลินิกมากกว่า 28,000 แห่งทั่วโลกได้พิสูจน์ให้เห็นว่าฮอร์โมน HGH นั้นสามารถย้อนเวลาความชราภาพทางร่างกายได้รักษาความอ่อนเยาว์และปรับสภาพผิวให้ดีลดรอยเหี่ยวย่นปรับปรุงการงอกใหม่ของเส้นผมลดน้ำหนักได้ 14.4% โดยเฉลี่ยโดยไม่ต้องอดอาหารลดความดันโลหิตปรับระดับคอเลสเตอรอลด้วยการเพิ่มระดับ HDL หรือคอเลสเตอรอลที่ดีและลดระดับ LDL หรือคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีปรับภูมิคุ้มกันโรคให้ดีขึ้นปรับปรุงระบบการทำงานของไตกระดูกแข็งแรงขึ้นและความหนาแน่นของกระดูกเพิ่มขึ้นปรับปรุงสภาวะของผู้ป่วยโรคเบาหวานให้ดีขึ้นปรับการมองเห็นให้ดีขึ้นพัฒนาความจำให้ดีขึ้นกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นเพิ่มระดับพลังงานเพิ่มสมรรถภาพทางเพศซ่อมแซมอวัยวะภายในต่างๆที่ลดลงตามอายุที่มากขึ้นเพิ่มกล้ามเนื้อได้ 8.8% โดยเฉลี่ยโดยไม่ต้องออกกำลังกายบาดแผลหายเร็วขึ้น